วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมากินตำซั่วกุ้งสุกแล้วก็มีหมึกลวกค่ะแล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาด้วยอันนี้เราก็มีทำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะซีฟู้ดทำเองเดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปถัดไปมาเริ่มเลยหิวมากเริ่มแรกเอาก่อนเลยกุ้งนี่คือที่เด็ดมากอยากกินโอ้น่ากินมากไงเผ็ดอร่อยเอาแบบทำตัวโอเคนี่ต้องใช้มือนะทุกคนถึงได้อัตรสเผ็ดมากเนื้อพันกับกุ้งกุ้งเด้งมากกุ้งเด้งมากกินกับปลาคาค่ะทุกคนชมใช่ปลาคาเป็นแบบภาษาอีสานแย่งนะปลาขาต่อไปนะครับเรามาเล่นหมึกกันดีกว่านี่ครับอยากกินมานานแล้วก็จะจิ้มแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจิ้มอย่างนี้เลยกัดอย่างนี้เลยนะทุกคน1 2 3นี่วะเข้าใจมากให้ต่อรอบดึกเนี่ยทุกคนทุกคนค่ะกุ้งแช่น้ำปลาพันขนมจีนทุกข้อหาเด้งไหมจุก
ปลาหมึกจิ้มเลย เอาเลยเหรอ เดี๋ยวห้ามโอ้หนูออกก่อนห้ามหนูดึงออกไป ตัดได้ หนวดไหนใหญ่ๆเลยจัดกันหนวดมาก ตัด ไม่ทะเลเลยนี่แหละจิ้มเผ็ดมากทุกคนมาคำใหญ่มันกรุบมาก จิ้มมาค่ะทุกคน เป็นกันเจอเครื่องมือช่วยนะทุกคนเราต้องส่วนนะใส่เลยครับเรื่องเมื่อออกแล้วด้วยได้ปะไม่เป็นไรมาค่ะเนี่ยอร่อย อร่อย เนื้อส้มตำ
จับกุ้งมาเด้ง ใช่ กุ้งสดเลยทุกคนจนป่ากินกุ้งสุกดิเนื้อเด้งมากก็กินผสมหมดอร่อยกรุบแรงมากกรอบมากปากพองแล้วลองให้แป๊บ เผ็ดมากโอ้โหกินนะเด่นหมึกลวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเผ็ดด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆอีก
ผ็ดมากดูตอนนี้